ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพนาซีเยอรมันไม่เพียงเชี่ยวชาญในการรบเพียบพร้อมไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์อันแข็งแกร่งแต่ยังเต็มไปด้วยการวางแผนกลยุทธ์การทดลองพัฒนาสิ่งใหม่ๆที่ต้องปิดเป็นความลับสุดยอดจึงดูเหมือนว่าเรื่องราวของนาซียังคงเป็นปริศนาที่เล่าขานกันได้ไม่รู้จบคลิปนี้อับดุลไททูบได้รวบรวม6ความลับนาซีที่แม้เวลาจะผ่านมาราว80ปีก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันเสมอมาจวบจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปริศนาการเสียชีวิตของอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำสูงสุดซึ่งสร้างความงุนงงสงสัยและทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมากมายไปติดตามกันครับ 1. รถไฟขนทองคำหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงไปหลาย10 ปีมีข่าวลือว่าในอุโมงค์ลึกลับหรือเหมืองที่ปิดตายบริเวณเทือกเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ของโปแลนด์ใกล้กับพรมแดนสาธารณรัฐเช็กเป็นแหล่งซุกซ่อนสมบัติจำนวนมากของนาซีที่ได้มาระหว่างสงครามทั้งทองคำอัญมณีหายากอาวุธและศิลปะที่มีค่ารวมไปถึงห้องอำพันธ์ที่หายไปจากพระราชวังแคทเธอรีนของรัสเซียอย่างไรก็ตามหลังพยายามค้นหากันอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครพบอะไรจนกระทั่งปี 2015 นักล่าขุมทรัพย์ชาวโปแลนด์2 คนอ้างว่าพบขบวนรถไฟทองคำของฮิตเลอร์หรือรถไฟที่ใช้ขนสมบัติมีความยาว 92 เมตรอยู่ในอุโมงค์สูง 8 เมตรกว้าง 5-6 เมตรในเมืองวาลซิกของโปแลนด์โดยใช้การสำรวจด้วยเรดาร์เจาะทะลุพื้นดินลงไปทำให้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกและจากคำกล่าวอ้างของชายทั้ง2 คนนี้นำไปสู่การจัดตั้งหน่วยงานพิเศษซึ่งรวมไปถึงนักประวัติศาสตร์และนักธรณีวิทยาเพื่อพิจารณาค้นหาข้อเท็จจริงมีการค้นหาที่ซ่อนรถไฟในบริเวณที่ต้องสงสัยคือทางรถไฟรอสวาบวาลซิกกิโลเมตรที่ 65พื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่ารกร้างและอาจมีกับระเบิดที่นาซีวางไว้รวมไปถึงความเป็นไปได้ว่าอุโมงค์ที่เป็นที่ซ่อนรถไฟอาจถล่มลงมาในที่สุดก็มีรายงานอย่างเป็นทางการหลังการสำรวจว่าไม่พบหลักฐานของรถไฟในบริเวณดังกล่าวแต่นักล่าสมบัติทั้ง2ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาเชื่อว่ามีรถไฟอยู่จริงจึงลงมือค้นหาเองแต่ทว่าก็ไม่พบสิ่งใดใต้พื้นดินส่วนภาพเรดาร์ที่คิดว่าเป็นรถไฟถูกเปิดเผยในภายหลังว่าเป็นเพียงน้ำแข็งตามธรรมชาติจนกระทั่งในปี 2018 หนึ่งในผู้ที่อ้างว่าค้นพบรถไฟของฮิตเลอร์ประกาศถอดตัวออกจากการค้นหาเพราะเขาไม่เคยพบสิ่งใดเลยขณะที่อีกคนยังยืนกรานและเชื่อว่าการมีอยู่ของรถไฟขนทองคำของนาซียังไม่ถึงที่สิ้นสุด 2. โครงกระดูกปริศนาที่รังหมาป่าปี 2024 นักวรรณคดีมือสมัครเล่นขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์หลายคนที่ไม่มีมือและเท้าใต้ที่พักเก่าของเฮอร์มันเกอริงผู้นำระดับสูงของนาซีและสหายสนิทของฮิตเลอร์ซึ่งถูกตัดสินว่าเป็นอาชญากรสงครามที่รังหมาป่าหรือศูนย์บัญชาการของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศโปแลนด์เมื่อศึกษาเพิ่มเติมทำให้ทราบว่าโครงกระดูกดังกล่าวเป็นของผู้ใหญ่3 คนวัยรุ่น1 คนและทารกแรกเกิด1 คนศพทั้ง5ถูกจัดเรียงใกล้กันหันไปในทิศทางเดียวกันแต่ไม่มีร่องรอยของการสวมใส่เสื้อผ้าใดซึ่งหมายความว่าศพอาจถูกเปลื้องผ้าก่อนที่จะถูกวางไว้ที่นั่นแม้ว่าจะเป็นไปได้ว่ากระดูกมือและเท้าซึ่งมีขนาดเล็กกว่าส่วนอื่นของร่างกายอาจจะเน่าเปื่อยไปแล้วแต่ก็ไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่ว่ามือและเท้าของพวกเขาอาจถูกตัดออกไปก็เป็นได้มีหลายทฤษฎีว่าทำไมโครงกระดูกเหล่านี้จึงไม่มีมือและเท้านักโบราณคดีให้ความเห็นว่าเป็นการค้นพบที่ชวนขนลุกลึกลับและน่ากลัวโดยมีข้อสงสัยว่าเกอริงทราบหรือไม่ว่ามีศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ที่พักของเขาหรือว่าศพเหล่านั้นถูกนำมาฝังหลังสงครามรวมถึงสื่อเยอรมันรายงานว่าทั้งหมดอาจจะเป็นเหยื่อของการฆาตกรรมหมู่ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นการกระทำของนาซีแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามศพก็ถูกฝังไว้อย่างน้อยหลาย10 ปีการเวลาได้พรากหลักฐานที่จำเป็นสำหรับระบุตัวตนและสาเหตุการตายไปจนหมดสิ้นรังหมาป่าสร้างขึ้นในสถานที่อันห่างไกลจากผู้คนอยู่ในป่าทางตะวันตกเฉียงเหนือของโปแลนด์ซึ่งขณะนั้นเป็นพื้นที่ของเยอรมนีดังนั้นความน่าสนใจของการค้นพบในครั้งนี้จึงอยู่ที่ว่าทั้ง5 ศพถูกพบในสถานที่ที่เร้นลับมากที่สุดในอดีตเป็นที่ซึ่งฮิตเลอร์ใช้เวลาอยู่ถึง3 ปีเพื่อวางแผนทางการทหารที่รวมถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่มีการปฏิบัติการวาคิรีหรือการลอบสังหารฮิตเลอร์ในเดือนกรกฎาคมปี 1944 แต่ล้มเหลว
รังหมาป่าแห่งนี้ถูกทำลายลงในเดือนมกราคมปี 1945 เพื่อป้องกันไม่ให้ตกอยู่ในมือของกองทัพแดงของโซเวียตที่กำลังเดินทัพเข้ามา 3. อากาศยานลึกลับ Die Glocker หนังสือ The Hunt for Zero Point ที่เขียนโดยนิกคุกกล่าวถึงโครงการลับของนาซีในการพัฒนาอากาศยานที่สามารถต่อต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นมามีชื่อเรียกว่า Die Glocker หรือ The Bell เป็นการพัฒนาอาวุธลับสุดมหัศจรรย์ที่มีเป้าหมายไว้ใช้สำหรับต้านแรงโน้มถ่วงใช้เพื่อเดินทางข้ามเวลาเดินทางสู่อวกาศใช้ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวรวมถึงใช้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นิกคุกระบุว่าDie Glocker มีรูปทรงคล้ายระฆังขนาดใหญ่ที่ทำจากตะกั่วเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรสูงประมาณ4 เมตรภายในติดตั้งกระบอกสูบความเร็วสูง2 กระบอกที่ทำงานร่วมกันในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อสูบของเหลวสีม่วงที่ดูเหมือนโลหะเหลวซึ่งคาดว่าเป็นธาตุกัมมันตภาพรังสีที่มีชื่อรหัสว่าซีรัม525ของเหลวนี้ถูกค้นพบที่ขั้วโลกเหนือและคาดว่ามีคุณสมบัติพิเศษในการบิดเบือนการละอวกาศอาวุธลับ Die Glocker พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้วัตถุต่างๆสามารถเคลื่อนที่ผ่านอวกาศได้โดยใช้แรงดึงดูดระหว่างซีรัม525ซึ่งอยู่ในอุปกรณ์นี้อย่างไรก็ตามการทดลองใช้ Die Glocker ส่งผลให้เกิดความสูญเสียและความโหดร้ายอย่างมากมีรายงานว่านำไปทดลองใช้ในค่ายกักกันโกรสโรเซนซึ่งส่งผลให้เฉลยศึกจำนวนมากเสียชีวิตและมีปัญหาสุขภาพอย่างร้ายแรงนอกจากนี้ยังมีผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันที่ให้ข้อมูลว่าเห็นการทดสอบของอาวุธลับนี้ซึ่งมีแสงสีฟ้าสว่างเปล่งออกมาจากอุปกรณ์ทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีของนาซีอย่างไรก็ตามแม้ Die Glocker จะถูกมองว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความลึกลับและน่าสนใจแต่ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันการมีอยู่จริงของมันในประวัติศาสตร์มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการมีอยู่ของมันว่าเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดที่เกิดจากจินตนาการที่ปราศจากหลักฐานนอกจากนี้มีการตั้งคำถามว่าหากนาซีมีอาวุธลับนี้อยู่จริงเหตุใดกองทัพเยอรมันที่อยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังจึงไม่ใช้ Die Glocker เพื่อเอาชนะฝ่ายสัมพันธมิตรในสงคราม 4. หอกศักดิ์สิทธิ์อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตัดสินใจริเริ่มสงครามโลกครั้งที่ 2หรืออาจจะเป็นเพราะหอกศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้แทงสีข้างพระเยซูตามตำนานทางศาสนาโดยหอกศักดิ์สิทธิ์ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นของที่ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เพราะเชื่อว่ามีอำนาจเหนือพลังธรรมชาติและผู้ที่ครอบครองมันจะมีอำนาจในการควบคุมโชคชะตาของโลกมีนักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากนาซีได้ผนวกออสเตรียเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเยอรมันฮิตเลอร์ได้ส่งหน่วยลับ SS เข้ายึดหอกในตำนานที่ซ่อนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่กรุงเวียนนาและนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาผ่านโลกก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2เนื่องจากมีข้อสันนิษฐานว่าฮิตเลอร์หมกมุ่นเกี่ยวกับความเชื่อเหนือธรรมชาติว่าพลังแห่งหอกศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เขาครอบครองโลกนี้ได้ทั้งใบอย่างไรก็ตามแม้จะมีหลักฐานว่าหอกศักดิ์สิทธิ์ถูกฮิตเลอร์ยึดไปจริงและครอบครองมันไว้ได้จบจนช่วงเวลาสุดท้ายของสงครามแต่ข้อมูลจากฝั่งนาซีระบุว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดทางประวัติศาสตร์อย่างรุนแรงไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอีกทั้งจากการตรวจสอบทางเคมีหอกที่นาซีขโมยไปสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 7-8 ไม่ได้เก่าแก่ตามตำนานรวมทั้งแรงจูงใจที่แท้จริงในการเริ่มสงครามของนาซีก็มีเหตุผลทางการเมืองมากมายที่ซับซ้อนไม่ได้เกี่ยวกับจินตนาการเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด 5. ฐานทัพลับที่ขั้วโลกใต้มีแนวคิดที่เชื่อต่อกันมาว่าในดินแดนที่ชื่อควีนมอดแลนด์ของทวีปแอนตาร์กติกาเป็นที่ตั้งของฐานทัพลับของนาซีแต่ทว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ถึงการมีอยู่จริงของฐานทัพลับดังกล่าวอย่างไรก็ตามมีความเชื่อว่าฐานทัพลับถูกปกปิดและอาจถูกทำลายโดยกองทัพสหรัฐในภารกิจลับชื่อว่า Operation High Jump ถึงแม้ว่าบางคนเชื่อว่าภารกิจนี้มีวัตถุประสงค์ในการฝึกซ้อมและเพื่อการสำรวจทางทหารมากกว่าการทำลายฐานทัพนาซีมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่ามีการนำตัวฮิตเลอร์ไปยังฐานทัพลับในแอนตาร์กติกาเมื่อตอนสิ้นสุดสงครามและสุดท้ายก็ถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ชนิดที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เพราะสหรัฐต้องการปกปิดเรื่องนี้เอาไว้อย่างไรก็ตามเมื่อพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฐานทัพของฮิตเลอร์ในแอนตาร์กติกามักถูกระบุว่าเป็นการตั้งสถานีชั่วคราวสำหรับล่าวาฬมากกว่าการสร้างฐานทัพทางทหารเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นและแห้งแล้งในแอนตาร์กติกาจึงไม่น่าจะมีใครสามารถอยู่ได้นานเกิน1 วัน
ฐานทัพของนาซีในแอนตาร์กติกาเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ได้รับความนิยมในหมู่ชาวรัสเซียและเยอรมันแม้นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามอธิบายว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดจากจินตนาการและความเชื่อมโยงที่ไร้เหตุผลมีนักโทษหลายคนที่ต้องขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หากฐานทัพลับนาซีนี้มีอยู่จริงนักโทษเหล่านี้คงยินดีที่จะไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำน้ำแข็งมากกว่าการถูกนำมาประณามต่อหน้าฝูงชนอย่างไรก็ตามเรื่องราวเกี่ยวกับฐานลับของนาซีในแอนตาร์กติกายังคงเป็นที่ถกเถียงและค้นหาคำตอบอย่างต่อเนื่องแม้จะมีข้อมูลและทฤษฎีมากมายแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนยืนยันการมีอยู่ของมันความลับของแอนตาร์กติกายังคงรอการเปิดเผยจากผู้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ในน้ำแข็ง 6. การตายของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์หลังจากที่รอดพ้นจากการลอบสังหารมาครั้งแล้วครั้งเล่าสุดท้ายอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เลือกจบชีวิตตัวเองเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 1945 ด้วยการฆ่าตัวตายในช่วงท้ายของสงครามขณะที่ถูกกองทัพโซเวียตล้อมในกรุงเบอร์ลินรายงานการเสียชีวิตดังกล่าวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้รับการยืนยันจากหลายฝ่ายโดยระบุว่าเขาฆ่าตัวตายโดยไม่ออกจากบังเกอร์และไม่ได้ตายขณะสู้รบและไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามยังมีผู้คนจำนวนมากที่เชื่อว่าฮิตเลอร์ยังไม่ตายมีรายงานการพบเห็นของฮิตเลอร์อยู่หลายครั้งหลังจากนั้นอาทิระบุว่าฮิตเลอร์อาศัยอยู่ในถ้ำเยี่ยงนักบวชทางตอนเหนือของอิตาลีอีกรายงานระบุว่าเขาหนีไปเลี้ยงแกะอยู่ในเทือกเขาที่สวิตเซอร์แลนด์และอีกรายงานหนึ่งระบุว่าเขาทำหน้าที่เป็นคนเก็บเงินในคาสิโนเอเวียงที่ฝรั่งเศสรวมถึงยังมีรายงานผู้พบเห็นฮิตเลอร์ในที่ต่างๆเช่นที่เมืองเกรนนอฟในฝรั่งเศสที่เมืองเซนต์กันเลนทางตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์และแม้แต่ที่ชายฝั่งของไอร์แลนด์การจัดฉากว่าตายของฮิตเลอร์ถูกพูดถึงหนาหูขึ้นเรื่อยๆมีการระบุว่าฮิตเลอร์จัดหาคนมาปลอมเป็นตัวเองในขณะที่เขากำลังมุ่งมั่นกับแผนการพัฒนาระเบิดหุ่นยนต์ระยะไกลและอาวุธอื่นๆจนเจ้าหน้าที่ FBI จากสหรัฐต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบก่อนจะรายงานสรุปว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอที่จะยืนยันได้ว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนมีการสอบสวนอย่างจริงจังเจาะลึกไปถึงพื้นเพอุปนิสัยใจคอเพื่อหาแนวโน้มความเป็นไปได้ว่าฮิตเลอร์น่าจะตัดสินใจอย่างไรในวาระสุดท้ายที่สิ้นหวังของชีวิตสุดท้ายแล้วการสอบสวนที่น่าตื่นเต้นและหลักฐานจากพยานบุคคลการพิสูจน์ทางทันตกรรมก็ระบุว่าฮิตเลอร์ยิงตัวตายประมาณเวลา 15:30 นาทีของวันที่ 30 เมษายน ปี 1945 จริงและอีวา บราวน์ซึ่งเป็นภรรยาของเขาได้เสียชีวิตพร้อมกับเขาโดยการกินไซยาไนด์พร้อมทั้งยืนยันว่าศพที่ถูกเผาในบังเกอร์เป็นศพของทั้งคู่จริงไม่ใช่ศพของตัวปลอมอย่างที่บางคนตั้งข้อสังเกตเพราะไม่มีเวลามากพอในการเคลื่อนย้ายศพคนอื่นเข้าออกบังเกอร์และฮิตเลอร์ไม่มีทางหนีออกจากบังเกอร์ไปได้เพราะร่างกายของเขาอ่อนแอจนเกินไปอย่างไรก็ตามการสอบสวนเต็มไปด้วยคุณค่าและข้อเท็จจริงที่เด็ดขาดแต่ก็เต็มไปด้วยช่องโหว่ของการไม่ลงรอยของข้อมูลทำให้เกิดความสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับชะตากรรมของเขากลายเป็นปริศนาการตายที่ยังไม่ถูกไขให้กระจ่างมากพอที่จะลบล้างการคาดเดาให้หายไปได้ตลอดกาล